น้ำตกหมูค่ะร้านครัวลุงนันวันนี้ลุงนันไม่สบายนะคะเหลือแต่ภรรยาทำอาหารโอ้ยเจ็บหน้าอกหวังว่าลุงนันคงหายเป็นปกตินะคะเป็นห่วงค่ะน้ำตกหมูน่ากินเนาะร้านอร่อยเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยดีค่ะวันนี้น้ำตกหมูเจ้าเดิมน่ากินไหมตอนนี้ลุงนันไม่สบายนะคะร้านครัวลุงนันข่าวว่าอย่างนี้น้ำตกหมูอยากกินหลายวันละแต่ไม่ได้กินสักทีกินใบนี้ด้วยอร่อยมีใบนี้ด้วยใบบัวบกช้ำอกช้ำใจนะคะบางคนชอบกินใบเนาะแต่นี้ชอบเป็นคนชอบกินก้านขมนิดหน่อยดอกกับกวางตุ้งปะเขาเรียกใส่หอมชิ้นหนึ่งวันนี้เป็นแม่ค้าช่วยจักข้าวเหนียวเพราะว่าทำขายไม่ทันชอบก้านนี้อร่อยนะกินเป็นคนชอบกินมากกว่าผักกาดอย่างเงี้ยผักเนี้ยแต่บางคนอาจจะไม่ชอบมันเหม็นเขียวที่ลาวขอเพิ่มพี่เข้าใจดีเริ่มเผ็ดผักตึ๊ด
ไปอะไรนะไปชอบปูหมดแล้วนะคะเผ็ดข้าวเหนียว5 บาทหยิบเงินไป50ลืมว่าต้องจ่ายข้าวเหนียวก็เลยติดไว้ก่อน5 บาทเป็นคนชอบกินผักทุกชนิดนะคะกินได้หมดกินได้หมดทุกผักค่ะไม่อะไรก็ได้ขอให้เป็นผักจะหมดแล้วนะคะคำสุดท้ายตึ๊บของผักส้มเผ็ดมากเลย
แต่ก็อร่อย เพราะว่าอยากกินมาหลายวันละเดินผ่าน วันที่อยากกินนี่คือแบบปิดร้านบ้าง วันที่อยากกินบางทีก็ไม่อยู่บ้างอันสุดท้ายนะคะอร่อยได้แล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ